เปลี่ยนแปลงประเทศกันครับ เดี๋ยวคนอื่นก็แสบมาก คนเป็นล้านเปลี่ยนประเทศสวัสดีครับวันนี้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนเสียงของประชาชนทุกแล้วกลับมาได้คนเยอะครับคนเยอะครับ